ร่างพรบนิรโทษกรรมร่างกฎหมายที่เริ่มต้นจากหลักการและเหตุผลเพื่อประชาชนแต่ถูกปรับแก้ในชั้นกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรเพื่อบุคคลและกลุ่มบุคคลทั้งหลายทั้งสิ้นและนี่คือต้นเหตุของการเมืองไทยที่กลายเป็นเรื่องร้อนจนยากจะคลี่คลายครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาบุคคลและกลุ่มบุคคลหลากหลายสาขาวิชาชีพลุกขึ้นมาแสดงออกทางการเมืองและสะท้อนถึงสภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภาและรัฐบาลพรรคเพื่อไทยว่าไม่ยอมรับร่างพรบนิรโทษกรรมโดยเฉพาะเนื้อหาของร่างกฎหมายที่คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างกฎหมายปรับเปลี่ยนแก้ไขวางกรอบการนิรโทษกรรมไว้ในมาตรา 3ว่าด้วยกรอบของการนิรโทษกรรมจากกรอบเดิมที่เป็นการกระทำของบุคคลหรือประชาชนในชั้นกรรมาธิการกลับปรับเปลี่ยนถ้อยคำจนกลายเป็นการขยายกรอบการนิรโทษกรรมเพิ่มเติมเป็นการกระทำทั้งหลายทั้งสิ้นและจากความเดิมที่เขียนเพียงการกระทำอันเกี่ยวเนื่องกับการชุมนุมการกล่าวด้วยวาจาโฆษณาหรือการแสดงออกกลับมีการเพิ่มถ้อยคำว่าหรือที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้กระทำผิดโดยคณะบุคคลหรือองค์กรที่จัดตั้งขึ้นภายหลังการรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 พร้อมกับเพิ่มกรอบเวลาของการกระทำผิดและได้รับการนิรโทษกรรมจากเดิมที่เขียนไว้ตั้งแต่ 19 กันยายน 2549 ถึง 10 พฤษภาคม 2554 แต่กลับแก้ไขให้ครอบคลุมตั้งแต่ปี 2547 ถึงวันที่ 8 สิงหาคม 2556